ประวัติปราสาทพนมรุ้งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน 1. ภูมิหลังและที่ตั้ง 2. ยุคก่อนสร้างบริบทภูมิศาสตร์และวัฒนธรรม 3. การสร้างปราสาทพนมรุ้ง 4. โครงสร้างและศิลปกรรม 5. ความสำคัญทางศาสนาและการเมือง 6. การเสื่อมสลายและถูกทิ้งร้าง 7. การค้นพบและบูรณะ 8. กรณีทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ 9. บทบาทในปัจจุบัน 10. ความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ยุคก่อนสร้างปราสาทพนมรุ้ง ภูมิศาสตร์และภูมิประเทศที่ตั้งทางธรรมชาติพนมรุ้งตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟที่ดับแล้วความสูงประมาณ390 เมตรจากระดับน้ำทะเลสภาพพื้นที่โดดเด่นและมองเห็นได้ไกลเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญบนเส้นทางจากแอ่งแม่น้ำมูลสู่เขตเขมรโบราณภูมิอากาศและทรัพยากรเป็นพื้นที่ที่มีป่าไม้หินทรายและแหล่งน้ำจากภูเขาอันเหมาะแก่การตั้งศาสนสถานและเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของชุมชนโบราณความสำคัญทางศาสนาและจิตวิญญาณพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ก่อนสร้างปราสาทก่อนที่จะมีการก่อสร้างปราสาทบริเวณยอดเขาถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในการบูชาพระศิวะซึ่งเชื่อกันว่าภูเขาเป็นสัญลักษณ์ของเขาไกรลาศที่ประทับของพระศิวะร่องรอยพิธีกรรมดั้งเดิมบริเวณฐานเขาและใกล้ยอดเขามีร่องรอยของศิลปะหินและโบราณวัตถุที่สันนิษฐานว่าเกี่ยวข้องกับการบูชาเทพเจ้าและประกอบพิธีกรรมก่อนจะมีการสร้างปราสาทอย่างเป็นทางการบริบทการคมนาคมและการขยายอิทธิพลของเขมรเส้นทางสำคัญเชื่อมต่อเขมรอีสานบริเวณพนมรุ้งตั้งอยู่บนแนวเส้นทางโบราณที่เชื่อมโยงจากเมืองหลวงของจักรวรรดิเขมรอย่างเช่นเมืองยโสธรปุระหรือเมืองพระนครผ่านช่องเขาพนมดงรักเข้าสู่ที่ราบสูงอีสานจุดยุทธศาสตร์ในเชิงการปกครองตำแหน่งนี้เป็นจุดแวะพักสำคัญหรือศูนย์กลางระดับภูมิภาคในโครงสร้างอำนาจของขอมเพื่อควบคุมพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของลุ่มแม่น้ำโขงและการกระจายอิทธิพลของวัฒนธรรมและศาสนาอิทธิพลของลัทธิไสยวนิกายการบูชาศิวลึงหรือเสาหินศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาซึ่งสืบทอดมาจากความเชื่อในอำนาจของจักรวาลการสร้างปราสาทในภายหลังจึงเป็นการปรากฏทางกายภาพของแนวคิดศาสนาและพลังศักดิ์สิทธิ์นี้พิธีกรรมเพื่อเชื่อมฟ้ากับดินยอดเขาเป็นจุดสูงสุดของธรรมชาติมักใช้ในพิธีกรรมเพื่ออัญเชิญเทพลงมาสู่โลกมนุษย์การสร้างปราสาทจึงเป็นการประดิษฐานโลกทิพย์ไว้ในโลกมนุษย์โครงสร้างและศิลปกรรมของปราสาทพนมรุ้งวัสดุหลักในการก่อสร้างตัวปราสาทประธานสร้างด้วยหินทรายสีชมพูซึ่งเป็นวัสดุหลักที่นิยมในศิลปกรรมขอมชั้นสูงส่วนฐานของปราสาทรวมถึงโครงสร้างรองรับบางส่วนใช้ศิลาแรงซึ่งแข็งแรงและทนทานต่อสภาพอากาศสถาปัตยกรรมแบบเขมรภูเขาศักดิ์สิทธิ์ผังของปราสาทพนมรุ้งแสดงถึงแนวคิดเรื่องภูเขาพระสุเมรุหรือเขาพระสุเมรุอันเป็นศูนย์กลางจักรวาลตามความเชื่อฮินดูปราสาทประธานตั้งอยู่บนฐานสูงมีทางเดินและประตูระเบียงที่ทอยาวจากทิศตะวันออกสะพานนาคราช2 แห่งอยู่ด้านหน้าและกลางลานชั้นต่างๆใช้เชื่อมต่อทางพิธีกรรมเปรียบเสมือนทางผ่านจากโลกมนุษย์สู่สวรรค์บันไดพญานาคนำขึ้นสู่ลานปราสาทสื่อถึงพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องสถานที่ซุ้มประตูหรือโกปุระซ้อนหลายชั้นไล่ระดับขึ้นไปยังจุดศูนย์กลางศิลปกรรมสลักนูนสูงและสัญลักษณ์ศาสนาศิลปกรรมของพนมรุ้ง
แสดงถึงความประณีตและอิทธิพลของศิลปะขอมในช่วงกลางถึงปลาย ได้แก่ ภาพสลักมหากาพย์รามายณะ เช่น ฉากราม สีตา หนุมาน และการรบกับทศกัณฐ์ ภาพจากศิวปุราณะ เช่น พระศิวะในรูปแบบต่างๆ เช่น นาตราช รายรำ พระศิวะประทับคู่กับพระอุมาบนโคนนทิ ซุ้มประตูบางแห่งมีภาพพระศิวะอุ้มศพนางสตรีซึ่งหาดูได้ยากในปราสาทอื่น ศิวลึงประดิษฐานอยู่ภายในมณฑปของปราสาทประธาน เป็นศูนย์กลางศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมในลัทธิไสยวนิกาย ความสมมาตรและแนวแกนศักดิ์สิทธิ์ ผังของปราสาทจัดตามแนวตะวันออกตะวันตก ซึ่งสอดคล้องกับการบูชาพระอาทิตย์ในลัทธิพราหมณ์และเชื่อมโยงกับดวงอาทิตย์ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์คุณสมบัติพิเศษของแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์จะส่องลอดประตูทั้ง 15 บานของปราสาทพนมรุ้งตรงกับแนวแกนปราสาทประธานในช่วงเวลาหนึ่งของปี ประมาณเดือนเมษายนและตุลาคม แสดงถึงการออกแบบที่ผสานทั้งสถาปัตยกรรม วิทยาศาสตร์และศาสนาความสำคัญทางศาสนาและการเมืองของปราสาทพนมรุ้ง ศาสนสถานบูชาพระศิวะ ปราสาทพนมรุ้งสร้างขึ้นเพื่อเป็นศาสนสถานสำคัญสำหรับการบูชาพระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดในลัทธิไสยวนิกายของศาสนาฮินดู เปรียบเสมือนเขาไกรหลาดจำลอง ซึ่งเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่พระศิวะประทับอยู่ในคติพราหมณ์ฮินดู การตั้งอยู่บนยอดเขาไฟที่ดับแล้ว มีความหมายเป็นการจำลองสภาพภูมิประเทศสวรรค์ที่อยู่สูงและแยกจากโลกมนุษย์ ภายในปราสาทประธาน มีศิวลึงซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนพระศิวะ แสดงถึงพลังแห่งจักรวาลและการสร้างสรรค์ ศูนย์กลางจิตวิญญาณและสัญลักษณ์อำนาจ ปราสาทไม่ได้เป็นเพียงสถานที่บูชา แต่เป็นศูนย์รวมของความศรัทธาทางศาสนาและจิตวิญญาณของประชาชนในพื้นที่ เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความชอบธรรมของชนชั้นปกครองท้องถิ่น ที่ใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือสร้างความมั่นคงทางการปกครอง การสร้างปราสาทและพิธีกรรมที่นี่ช่วยเสริมความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองกับประชาชน และสร้างภาพลักษณ์ของผู้ปกครองในฐานะผู้เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับเทพเจ้า บทบาททางการเมืองและภูมิรัฐศาสตร์ ปราสาทพนมรุ้งตั้งอยู่ในทำเลยุทธศาสตร์ที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างอาณาจักรขอมกับเมืองบริวารในที่ราบสู่อีสาน แสดงถึงการขยายอิทธิพลและการควบคุมทางการเมืองของอาณาจักรขอมในบริเวณชายแดน ปราสาททำหน้าที่เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและการปกครองท้องถิ่นที่ผูกพันกับอำนาจราชสำนักเมืองพระนคร เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ใช้ควบคุมชุมชนในพื้นที่และแสดงออกถึงการรวมอำนาจในลักษณะศาสนาราชาหรือ Divine Kingship สรุป ด้าน ความสำคัญ ศาสนา ศาสนสถานบูชาพระศิวะ จำลองเขาไกรลาด ศูนย์กลางจิตวิญญาณ การเมือง สัญลักษณ์อำนาจชนชั้นนำท้องถิ่น เครื่องมือเสริมสร้างความชอบธรรม ภูมิรัฐศาสตร์ จุดยุทธศาสตร์ชายแดน ศูนย์กลางควบคุมเมืองบริวารในอีสาน การเสื่อมสลายและถูกทิ้งร้างของปราสาทพนมรุ้ง ช่วงเวลาการเสื่อมสลาย หลังจากศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมา อำนาจของอาณาจักรขอมเริ่มลดลงอย่างมาก ปราสาทพนมรุ้งซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและการปกครอง ถูกละเลยและถูกทิ้งร้างอย่างเป็นทางการ ไม่มีการบูรณะหรือดูแลรักษาปราสาทอย่างจริงจังทำให้โครงสร้างบางส่วนเริ่มชำรุดทรุดโทรม สภาพแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงทางภูมิทัศน์ พื้นที่โดยรอบปราสาทกลายเป็นป่ารกร้างและพื้นที่ธรรมชาติกลับคืนสู่สภาพดั้งเดิม ชาวบ้านในพื้นที่ใช้บริเวณนี้เป็นสถานที่สำหรับพิธีกรรมพื้นบ้านและความเชื่อดั้งเดิมบางส่วน ซึ่งยังสะท้อนความศรัทธาต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ความสูญเสียของโบราณวัตถุและศิลปกรรม เนื่องจากไม่มีการดูแลรักษาปราสาทจึงถูกทิ้งให้ผุพังตามธรรมชาติ โบราณวัตถุบางชิ้นถูกขโมยหรือสูญหายในช่วงเวลาที่ไม่มีการควบคุม เช่น ภาพสลักหินปูนปั้นและสิ่งของมีค่าอื่นๆ ความสามารถนี้ส่งผลกระทบต่อคุณค่าทางประวัติศาสตร์และศิลปกรรมของสถานที่ ผลกระทบต่อมรดกทางวัฒนธรรม การละทิ้งและความเสื่อมโทรมทำให้ความเชื่อและการใช้งานของปราสาทเปลี่ยนแปลงไป
อย่างไรก็ตาม พื้นที่ยังคงเป็นแหล่งที่ผู้คนในท้องถิ่นให้ความเคารพและรักษาความศักดิ์สิทธิ์ในรูปแบบของตนเอง สรุป ประเด็น รายละเอียด ช่วงเวลาการเสื่อมสลาย หลังจากศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมา สภาพพื้นที่กลายเป็นป่ารกร้างและพื้นที่พิธีกรรมพื้นบ้าน การสูญเสียโบราณวัตถุ ถูกขโมยและสูญหายเนื่องจากขาดการดูแล ผลกระทบทำให้มรดกวัฒนธรรมบางส่วนเสียหาย แต่ยังคงมีความศรัทธาในท้องถิ่น การค้นพบและบูรณะปราสาทพนมรุ้ง การเริ่มต้นศึกษาโดยนักโบราณคดีไทยในช่วงพ.ศ. 2500 เป็นต้นมา นักโบราณคดีไทยเริ่มเข้าศึกษาปราสาทพนมรุ้งอย่างจริงจัง การศึกษานี้เป็นการสำรวจและเก็บข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับสภาพปราสาท สถาปัตยกรรม และโบราณวัตถุต่างๆ ที่ยังหลงเหลืออยู่ งานวิจัยเชิงลึกช่วยสร้างความเข้าใจในประวัติศาสตร์และความสำคัญของปราสาท โครงการบูรณะครั้งใหญ่โดยกรมศิลปากรตั้งแต่พ.ศ. 2514 ถึง 2531 กว่า 17 ปี กรมศิลปากรได้ดำเนินโครงการบูรณะปราสาทพนมรุ้งอย่างต่อเนื่อง การบูรณะครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในงานอนุรักษ์โบราณสถานที่สำคัญของประเทศไทยในยุคหลังสงคราม มีการสำรวจหรือถอนและประกอบชิ้นส่วนโบราณสถานที่ชำรุดให้กลับสู่สภาพเดิมอย่างใกล้เคียงที่สุดเทคนิคอนาสติโรซิส เทคนิคนี้หมายถึงการนำชิ้นส่วนของโบราณสถานเดิมที่หลงเหลืออยู่มาประกอบคืน จุดเด่นคือการรักษาความแท้จริงของโครงสร้างด้วยวัสดุเก่าที่พบ ไม่ใช้วัสดุใหม่ทดแทนส่วนมาก ใช้การศึกษาโครงสร้างเดิมและเปรียบเทียบกับเอกสารเก่า เพื่อให้การประกอบชิ้นส่วนมีความถูกต้องทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรม เป็นเทคนิคที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลสำหรับการบูรณะโบราณสถาน ผลลัพธ์และความสำเร็จของการบูรณะ ปราสาทพนมรุ้งกลับมามีสภาพสมบูรณ์และโดดเด่นเหมือนเดิม เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวและนักวิชาการเข้าชมศึกษาประวัติศาสตร์และศิลปกรรมขอม เป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้สำคัญในภาคอีสานของประเทศไทย สรุป หัวข้อ รายละเอียด เริ่มศึกษา พ.ศ. 2500 โดยนักโบราณคดีไทย ช่วงบูรณะ พ.ศ. 2514 ถึง พ.ศ. 2531 กว่า 17 ปี เทคนิคอนาสติโรซิส ประกอบชิ้นส่วนโบราณสถานเดิม ผลลัพธ์ ฟื้นฟูปราสาทใกล้เคียงของเดิม เปิดให้ศึกษาค้นคว้าและท่องเที่ยว กรณีทับหลังนาลายบรรทมศิลป์ปราสาทพนมรุ้ง ความสำคัญของทับหลังนารายบรรทมศิลป์ ทับหลังชิ้นนี้เป็นงานศิลปกรรมชิ้นสำคัญที่สลักภาพพระนารายณ์บรรทมศิลป์หรือพระนารายณ์นอนพักผ่อนบนเกษียณสมุทรเป็นหนึ่งในภาพสลักที่สะท้อนตำนานและศาสนธรรมของศาสนาฮินดู และถือเป็นตัวอย่างชิ้นงานศิลปะขอมที่วิจิตรและหายากประดับอยู่ที่ปราสาทพนมรุ้งแต่ถูกถอดออกเพื่อติดตั้งในที่ปลอดภัยช่วงการบูรณะการนำทับหลังไปจัดแสดงต่างประเทศในช่วงเวลาหนึ่งทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ถูกนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชีย Asian Art Museum ในเมืองเดนเวอร์รัฐโคโลราโดประเทศสหรัฐอเมริกาการนำทับหลังไปจัดแสดงนี้สร้างความตื่นตัวและความไม่พอใจในวงการนักวิชาการและประชาชนไทยเพราะเป็นโบราณวัตถุที่มีความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาติการเรียกร้องและเจรจาทวงคืนภาคประชาชนนักวิชาการและองค์กรอนุรักษ์โบราณวัตถุไทยเริ่มรวมตัวและเรียกร้องให้รัฐบาลไทยดำเนินการเจรจาเพื่อนำทับหลังกลับคืนสู่ประเทศเป็นกรณีตัวอย่างของการปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมและความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของชาติกระบวนการเจรจาดำเนินไปอย่างต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จการส่งคืนและจัดแสดงในประเทศไทย
ในปีพุทธศักราช 2538 หรือ คศ 1988 ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ถูกส่งคืนกลับมายังประเทศไทยอย่างเป็นทางการ หลังจากนั้นทับหลังชิ้นนี้ถูกจัดแสดงที่ปราสาทพนมรุ้งในบริเวณที่มีการควบคุมความปลอดภัยอย่างดี เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมและศึกษาศิลปะโบราณอย่างใกล้ชิด การส่งคืนครั้งนี้ถือเป็นชัยชนะทางวัฒนธรรมและการอนุรักษ์มรดกชาติที่สำคัญ สรุป ประเด็น รายละเอียด วัตถุ ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ การนำออกไปจัดแสดง พิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชียเมืองเดนเวอร์สหรัฐ การเรียกร้องจากภาคประชาชนไทย การส่งคืน ปีพุทธศักราช 2538 สถานที่จัดแสดงปัจจุบัน ปราสาทพนมรุ้ง บทบาทของปราสาทพนมรุ้งในปัจจุบัน 1. แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์สำคัญ ปราสาทพนมรุ้งถือเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของภาคอีสาน ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่สนใจในศิลปะวัฒนธรรมขอมและประวัติศาสตร์โบราณ ส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นโดยรอบและสร้างความภาคภูมิใจในมรดกชาติของชาวอีสาน 2. งานประจำปีเทวาลัยพนมรุ้ง ทุกปีมีการจัดงานเทวาลัยพนมรุ้งซึ่งเป็นงานที่จำลองพิธีกรรมโบราณตามความเชื่อฮินดูและพราหมณ์ไฮไลท์ของงานคือการแสดงแสงอาทิตย์ลอดช่องประตูทั้ง 15 บานของปราสาทซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เฉพาะเจาะจงของปี เดือนเมษายนและเดือนตุลาคม งานนี้เป็นทั้งการรำลึกถึงความเชื่อโบราณและการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม 3. สถานะทางการและการอนุรักษ์ ปราสาทพนมรุ้งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติโดยกรมศิลปากร มีการบริหารจัดการและดูแลอย่างเข้มงวดเพื่อรักษาคุณค่าโบราณสถานและป้องกันการชำรุดเสียหาย มีการศึกษาและวิจัยอย่างต่อเนื่องเพื่อการอนุรักษ์และเผยแพร่ความรู้ 4. การผลักดันให้ปราสาทพนมรุ้งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโก หากสำเร็จจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจในระดับสากลและเสริมสร้างการอนุรักษ์ที่ยั่งยืนในระยะยาว การเป็นมรดกโลกยังช่วยเชื่อมโยงปราสาทพนมรุ้งกับโบราณสถานขอมสำคัญอื่นๆทั่วโลก สรุป ด้าน รายละเอียด การท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวสำคัญภาคอีสานดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ กิจกรรม งานประจำปี เทวาลัยพนมรุ้ง พิธีกรรมโบราณและแสงอาทิตย์ลอดช่องประตู การอนุรักษ์ โบราณสถานแห่งชาติดูแลอย่างเข้มงวดและวิจัยต่อเนื่อง การยกระดับกำลังผลักดันเป็นมรดกโลกยูเนสโก ความสำคัญเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของปราสาทพนมรุ้ง ตัวอย่างศิลปะขอมที่สมบูรณ์ในดินแดนไทย ปราสาทพนมรุ้งเป็นหนึ่งในโบราณสถานที่แสดงถึงศิลปะขอมโบราณที่มีความสมบูรณ์และงดงามที่สุดในประเทศไทย มีการอนุรักษ์ผลงานสลักหิน ทับหลัง และสถาปัตยกรรมที่แสดงถึงความประณีตและความชำนาญของช่างโบราณ เป็นตัวแทนของศิลปะและเทคนิคการก่อสร้างของอาณาจักรขอมที่แพร่หลายสู่ภาคอีสานแสดงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐโบราณในดินแดนไทยกับอาณาจักรเขมรปราสาทเป็นหลักฐานเชิงประวัติศาสตร์ที่แสดงถึงความเชื่อมโยงทางการเมืองและวัฒนธรรมระหว่างอาณาจักรขอมและรัฐโบราณในพื้นที่ปัจจุบันของประเทศไทยเป็นสัญลักษณ์ของการแผ่อิทธิพลของอาณาจักรเขมรและการมีปฏิสัมพันธ์ในเชิงการปกครองศาสนาและวัฒนธรรมช่วยยืนยันถึงเครือข่ายเมืองบริวารและแนวทางการบริหารในภูมิภาคนี้คุณค่าทางโบราณคดีและศิลปกรรมเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญสำหรับการศึกษาศิลปกรรมขอมทั้งโครงสร้างปราสาทงานสลักหินและทับหลังที่เป็นเอกลักษณ์ให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการก่อสร้างและสัญลักษณ์ทางศาสนาที่สะท้อนความเชื่อและพิธีกรรมโบราณ
ช่วยให้นักวิจัยและนักศึกษาเข้าใจวิวัฒนาการของศิลปะวัฒนธรรมในภูมิภาคคุณค่าทางศาสนาและการศึกษาอำนาจการปกครองในอดีตปราสาทพนมรุ้งสะท้อนบทบาทของศาสนาฮินดูในฐานะเครื่องมือสร้างความชอบธรรมทางการเมืองของชนชั้นปกครองแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างศาสนาและอำนาจในรูปแบบศาสนาราชาหรือ Divine Kingship เป็นหลักฐานชั้นเยี่ยมของการรวมศาสนาและการปกครองในสังคมโบราณสรุปด้านรายละเอียดศิลปกรรมตัวอย่างศิลปะขอมสมบูรณ์ในไทยงานสลักหินและสถาปัตยกรรมเด่นประวัติศาสตร์แสดงความสัมพันธ์รัฐโบราณไทยกับอาณาจักรเขมรโบราณคดีแหล่งเรียนรู้เทคนิคก่อสร้างและศาสนาและการเมืองสัญลักษณ์ความชอบธรรมและอำนาจในอดีตการสร้างปราสาทพนมรุ้งช่วงเวลาการก่อสร้างปราสาทพนมรุ้งสร้างขึ้นระหว่างพุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 17 หรือประมาณคริสตศตวรรษที่ 10 ถึง 12 เป็นช่วงที่อาณาจักรขอมมีอำนาจสูงสุดและแผ่ขยายอิทธิพลครอบคลุมดินแดนลุ่มแม่น้ำโขงรวมถึงพื้นที่อีสานตอนล่างในปัจจุบันผู้อุปถัมภ์นเรนทราทิตเป็นเจ้านายท้องถิ่นผู้มีฐานะสูงซึ่งอาจมีสายสัมพันธ์โดยตรงกับราชวงศ์พระนครแองกอร์แคมโบเดียชื่อนเรนทราทิตปรากฏในศิลาจารึกแสดงถึงบทบาทในการอุปถัมภ์การก่อสร้างและอุทิศปราสาทให้กับเทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดูวัตถุประสงค์หลักของการสร้างปราสาทพนมรุ้งเพื่อถวายแด่พระศิวะเทพเจ้าสูงสุดตามลัทธิไสยวนิกายเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมแบบพราหมณ์เช่นการบูชายัญการอภิเษกเป็นต้นแสดงอำนาจและความชอบธรรมของผู้ปกครองในฐานะผู้เชื่อมโยงระหว่างเทพเจ้าและมนุษย์เน้นการจำลองเขาไกรลาศหรือภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาลของศาสนาฮินดูผ่านผู้มีประเทศจริงที่เป็นยอดเขาไฟรูปแบบสถาปัตยกรรมใช้หินทรายเป็นวัสดุก่อสร้างหลักโดยนำมาจากภูมิประเทศใกล้เคียงผังปราสาทวางแนวตะวันออกตะวันตกซึ่งมีนัยยะทางจักรวาลวิทยามีองค์ปรางประธานหรือเมนแซงชูรีอยู่บนฐานสูงที่สุดแสดงถึงศูนย์กลางจักรวาลเชื่อมต่อด้วยทางเดินและประตูซ้อนหลายชั้นแบบเมืองหลวงพระนครพัฒนาการต่อเนื่องเช่นมีการต่อเติมและบูรณะหลายระยะเช่นช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 แสดงถึงการใช้งานอย่างต่อเนื่องหลายร้อยปีศิลาจารึกยังแสดงความสัมพันธ์กับศาสนสถานอื่นในภูมิภาคเช่นปราสาทเมืองต่ำ